เคแล้วครับเจนทีแรกผมนึกว่าแบตเตอรี่หมดเนี่ยนะฮะผมวัดไฟไปที่ไดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมลองกดปุ่มสตาร์ทดูนะฮะเห็นไหมฮะมันจะมีไฟตัววัดแต่ไดสตาร์ทไม่ทำงานเนี่ยฮะอันเนี้ยผมจิ้มตรงขั้วไฟนะฮะแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะฮะไฟมาที่ไดสตาร์ทแต่มันไม่ทำงานเดี๋ยวผมจะลื้อไดสตาร์ทขึ้นมาดูอีกครั้งโอเคครับนี่จะทดสอบนะครับถอดไดสตาร์ทของคุณเจนมาแล้วนะฮะผมจะลองเทสให้ดูนะฮะใช้วิธีต่อตรงมอเตอร์ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคแปลงถ่านหมดนะครับไม่ติดเกิดจากแปลงถ่านเกลี้ยงเลย